พี่น้องเป็นที่ชัดเจนแล้วดาวไล่เสียงสะกิดใจท็อปธนชัยว่าออกจากระเบียบวาทศิลป์แล้วไปอยู่วงไหนต่อพี่น้องเอ๋ยหลายคนกับพะวงสงสัยออกจากระเบียบแล้วสิไปทางใดต่อเนาะท็อปธนชัยนี่เป็นดาวร้ายเจ้าบทบาทพี่น้องเอ๋ยแห่งระเบียบวาทศิลป์ก้อนหนานี่ดาวไล่ต้องโยกป่วยพอเอะเนาะพอเอะระเบียบวาทศิลป์แล้วเล่นดาวไล่มาโตตีบทแตก สมัยเราเปลี่ยนผู้เบาน้อยพี่น้องเอ๋ยหลังจากอีพอเอะมาดาวไลท์ที่ติตาท่านผู้ชมนกพงศกรรับบทดาวไล่จากต่อจากพ่อเอสุดยอดพี่น้องเอ๋ยเป็นดาวไลท์หน้าหยกที่ทุกคนเห็นแล้วโอ้ยทั้งหักทั้งหลงนกพงศกรหลังจากนกพงศกรลงไปก็มีท็อปธนาชัยดาวไลท์เสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยรับบทดาวไลท์ประจำระเบียบวาทศิลป์ที่หลายคนชื่นชอบยอมรับในบทบาทพี่น้องเอ๋ยและแล้วฤดูกาลนี้ท็อปธนาชัยก็เอามาลัยมาลาพ่อเอะมาลาพ่อเปียมาขอโอกาสไปทั้งไม่เพื่อความเจริญก้าวหน้าละพี่น้องเอ๋ยตอนแรกพ่อก็บ่อยากให้ไปปานใดเนาะอยากให้อยู่ซอยงานพ่อพนาวาพ่อเอะก็ได้ลูกสิไปลูกก็ว่างบทว่างบาทแล้วล่ะว่าผู้นี้สิมาเล่นแทนผู้นี้สิมาเล่นแทนนี่ถ้าลูกบ่อยู่ว่าซั่นว่าน่ะเราก็วางแผนไว้ให้อย่างดีแล้วบ่แม่นโตนห่านไปซื่อๆพอเอะแล้วก็ย่องอยู่พี่น้องเอ๋ยตอนไปลาพ่อเปียก็สรุปว่าบ่อยากให้ไปปานใดแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าเนาะฟังเสียงอดีตที่พ่อเอกเคยพูดไว้ว่าตอนที่ท็อปธนชัยศิลาแล้วพ่อเอกก็เว้าว่าคันศิลาแล้วให้ไปเป็นหัวหน้าอย่าให้ไปเป็นลูกน้องคนมาฟัง2 ตอนนี้พี่น้องธนาชัยคำว่าลาคำว่าลงยังไม่ได้100%แต่แจ้งความจำนงมาแต่พ่อเปียก็ได้พูดคุยไปเบื้องต้นแล้วว่าไม่อยากให้ไปไหนยังอยากให้อยู่ช่วยอยู่ยังอยากให้อยู่ช่วยอยู่อันนี้พ่อเปียคุยแต่คือโทรมาหาพ่อบอกว่าอยากจะมาลาพ่อก็เลยซักไปนั่นแหละว่าจะไปทำอะไรยังไงไปขึ้นไหนอะไรยังไงเขาก็ยังไม่ชัดเจนก็บอกแต่ว่าไม่อยากพลาดโอกาสนี้แล้วก็อยากมาปรึกษาพ่อกับผู้บริหารด้วยประมาณนี้พ่อแล้วพ่อเปียฟังพ่อเปียก็เลยโทรไปหาลูกก็พ่อเปียก็อาจจะพูดเอาคนเดียวเอาคนเดียวแกธนาชัยก็เลยยังลำบากใจก็เลยยังโทรกลับมาหาพ่อก็ยังยืนยันว่าอยากไปอยู่อยากขอโอกาสอยากขอโอกาสอยากไปทำจุดนี้จากพ่อไปห้ามไปเป็นลูกน้องคนให้เป็นหัวหน้าคนอย่างเดียวนะครับผมพ่อก็เลยวางแผนเพิ่นวางแผนเลยว่าคณะผมออกไปผู้นี้ขนาดสิเลนตัวนี้เนาะพ่อเนาะกับบ่เป็นว่าเพิ่นสิมาทิมแล้วกับหนีไปเลยวันถอดกับยังสีซอยพ่อแต่งซอยพ่อกำกับเอาไปมากกับสิเลนมาเล่นเองคือเก่านั่นล่ะครับนี่ละเป็นความรู้สึกที่พอมีต่อลูกครอบครัวระเบียบเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเด้ครูสลาย่องว่าระเบียบวาทศิลป์เหมือนกับสถาบันการศึกษาสถาบันหนึ่งทุกคนเข้าไปศึกษาหาความรู้เพื่อจะไปประกอบอาชีพหลายคนออกจากระเบียบไปก็ไปสั่งอาชีพสั่งวงเจ้าของหุงเฮี้ยงเลี้ยงเหลี่ยมเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงตัวเจ้าของได้พี่น้องเอ่ยก็เป็นวัดท็อปธนาชัยกับมาล่าเนาะมาล่าอีพอเอกกับพอเปียนั่นละพี่น้องเอ๋ยแล้วก็พอเพิ่นก็สอนลูกไปละให้เป็นจังสี่ก็เว้าฮอดลูกก็เว้าแต่แนวดีๆหากันล่ะพี่น้องเอ๋ยตอนหน้านี้ท็อปธนาชัยแล้วก็เริ่มเปิดเด้มาประมาณว่าเราสิลงแล้วบอกว่าปีหน้าเดียวพงษ์เสธรสิมารับบทตัวร้ายอย่างสมอย่างเต็มบทเต็มบาทส่วนผมสิไปเป็นพระเอกว่าซั่นแล้วก็บ่นึกว่าเราสิไปเป็นพระเอกคณะอื่นเนาะแล้วไปเป็นพระเอกคณะไหนละบัดนี้พี่น้องเอ๋ยน้อยบ่โดนแล้วก็โพสต์ว่าหลังจากแล้วออกมาล่าอีพอเปียแล้วก็โพสต์ว่าเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนพะนะว่าสิไปส้นทั้งใดเนาะตอบธนาไส้จักน้อยก็โพสต์ต่ออีกว่าว้าวขอบคุณโอกาสสุดสำคัญและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมในครั้งนี้ด้วยนะครับประสบการณ์แนวใดเนาะโอกาสที่ยิ่งใหญ่แนวใดเนาะ
เนาะน้อยบ่โดนสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ของบอสโจยุมนินทร์ก็มาโพสต์ว่าเปิดโตพระเอกไม่ล่าสุดสาวน้อยลำเพิ่นท็อปธนาชัยลำเพิ่นโชว์พะนะว่าแล้วก็มีรูปท็อปธนาชัยสวัสดีแล้วก็รูปรอๆหลายรูปแล้วก็เขียนว่าสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวลำเพิ่นท็อปธนาชัยแล้วท็อปธนาชัยก็มาแช่โพสต์ดีแล้วก็บอกว่าขอบพระคุณมากๆครับฝากติดตามผมในเด้อครับวสันว่าก็สรุปว่าท็อปธนาชัยออกจากระเบียบวาทศิลป์ไปซบอกบอสโจยงมานินทร์พี่น้องเอ๋ยก็คอยหุงเฮี้ยงเลี้ยงเหลี่ยมเนาะลังเตียเฮาใหญ่จากคณะหนึ่งไปอยู่คณะหนึ่งมันก็เฮ็ดให้เฮาดีโตขึ้นบืดก็ได้พี่น้องเอ๋ยลังเตียเฮาก็อยู่คณะใหญ่ๆนั่นล่ะแต่เฮาหันแสงบ่ออกเต็มที่ปานใดพอแต่ใหญ่คณะใหม่ปึ๊บแสงออกบืดบางเทีมันขึ้นกับสิ้นชะตาวาสนาเคยเฮ็ดร่วมกันกับคณะนั้นคณะนี้สินะจังนกพงศกรตะกี้กันอยู่กับนกน้อยอยู่กับอีพ่อวีรพงศ์ก็บ่ฮู้เฮี้ยงเลี้ยงเหลี่ยมปานใดบัดมาอยู่กับระเบียบบืดขึ้นเนาะแสงแล้วน่ะเนาะเป็นดาวไล่นายกแห่งแยกวงไปเป็นอันเสียงวิหกนกพงศกรยังบืดขึ้นบัดนี้นี่พี่น้องเอ๋ยนั่นละวัดสิ้นชะตาวาสนาคนมันอาจสิอยู่กับหม่องอยู่กับสถานที่ก็ได้พี่น้องเอ๋ยจังทบธนาไส้อยู่กับระเบียบกับหุงเฮี้ยงเลี้ยงเหลี่ยมระดับหนึ่งอยู่เป็นดาวได้สกิดใจทบธนาใช้สมบูรณ์สมบัติอยู่บัดนี้ไปอยู่สาวน้อยลำเพื่อนโซ่อาจสิบืดขึ้นก็เก่าก็เป็นกำลังใจแรงเสียให้เด้อเป็นทั้งใดกะไปอยู่ทั้งใดกะนั่นละรักษาศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาให้หุงเฮี้ยงเลี้ยงเหลี่ยมสืบห้อยตาบ้าห้อยปูไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยเสียงอึงเล่าอีสานลานสร้างรายงานสวัสดีครับ